หากผู้เรียนจำ Academic Writing Layer Cake ได้ผู้เรียนก็จะจำองค์ประกอบของการเขียนที่ดีได้ด้วยเช่นกันค่ะชั้นบนสุดของเค้กตกแต่งด้วยหน้าตาสวยงามเป็นไอซิ่งนะคะตรงนี้เป็นไททลของเรื่องเลเยอร์บนสุดของเค้กถัดลงมาจากไอซิ่งก็คือ Introduction Part ซึ่งประกอบไปด้วย Topic Sentence ส่วนเค้กแต่ละชั้นก็คือ Supporting Facts Supporting Details และ Concluding Sentences ค่ะการทำเลเยอร์เค้กไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะเค้กประกอบไปด้วยหลายๆส่วนและล้มง่ายมากเช่นเดียวกันกับงานเขียนหากเราไม่วางแผนให้ดีงานเขียนของเราก็จะประสบความสำเร็จได้ยากด้วยเช่นกันค่ะองค์ประกอบของ Academic Writing Layer Cake จำลองภาพส่วนประกอบของงานเขียนให้ผู้เรียนได้พอเข้าใจพอเป็นสังเขปแล้วนะคะดังนั้นในการพัฒนางานเขียนผู้เขียนต้องอย่าลืมว่าการเริ่มต้นงานเขียนผู้เขียนต้องมี Topic Sentence ที่ชัดเจนและแข็งแรงค่ะชั้นเค้กถัดมาเราจะเห็น Supporting Sentences ซึ่งจะประกอบไปด้วย Major Details และ Minor Details Major Detail จะมีเนื้อหาสนับสนุน Topic Sentence ด้วยคำอธิบายหรือตัวอย่างที่จำเป็นส่วน Minor Details นั้นก็สามารถเสริมรายละเอียดหลักด้วยตัวอย่างที่ชัดเจนอีกเช่นกันผู้เขียนต้องพิจารณาถึงวัตถุประสงค์ในการเขียนว่าใครคือผู้อ่านสไตล์และรูปแบบแนวทางในการเขียนเช่นว่าเราจะวางเนื้อเรื่องของเราโดยยึดลำดับของเหตุการณ์เป็นหลักยึดมิติสัมพันธ์เชิงพื้นที่เป็นหลักยึดขอบเขตสาขาของเนื้อหาเหตุและผลปัญหาและการแก้ปัญหาเรายึดอะไรเป็นหลักคะในขณะที่เขียนร่างหรือ draft อยู่ผู้เขียนต้องคอยตรวจตราติดตามว่างานเขียนของตนไม่หลุดจากกรอบประเด็นเดิมที่ได้ตั้งไว้ไม่หลุดจากใจความสำคัญหลักและหัวข้อย่อยที่กำหนดในขณะเดียวกันก็ต้องคอยเปิดรับความคิดใหม่ที่อาจจะเข้ามาได้สิ่งที่สำคัญห้ามเพิ่มเติมความคิดใหม่ในประโยคสรุปแต่ควรสรุปใจความสำคัญหลักที่ได้กล่าวมาแล้วเท่านั้นเมื่อเขียนเสร็จควรทบทวนแก้ไขและตรวจตราก่อนส่งหรือตีพิมพ์งานทุกครั้งนะคะต่อไปนี้ครูจะขอทวนขั้นตอนการตรวจเช็ครูปประโยคในย่อหน้างานเขียนของเรากันค่ะสิ่งที่เราจะต้องตรวจเช็คเป็นอย่างแรกก็คือวัตถุประสงค์ผู้อ่านรูปแบบงานเขียนวัตถุประสงค์ก็คือตรงตามเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้หรือไม่ผู้อ่านเนื้อหาเหมาะสมกับผู้อ่านของเราแล้วหรือยังยากไปไหมง่ายไปไหมเนื้อความสื่อสิ่งที่เราต้องการให้ผู้อ่านรับทราบแล้วหรือยังและรูปแบบงานเขียนเหมาะกับวัตถุประสงค์และผู้อ่านของเราแล้วหรือเปล่าข้อที่ 2 การเลือกสรรคำศัพท์ที่มาใช้ในงานเขียนเหมาะสมถูกต้องตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้แล้วหรือไม่ข้อที่ 3 ควรจะตัดคำหรือวลีที่เราใช้บ่อยๆซ้ำๆออกไปนะคะควรจะหลีกเลี่ยงการใช้วลีซ้ำค่ะข้อที่ 4 สิ่งที่เราจะต้องตรวจเช็คก็คือตัวเชื่อมในระดับคำระดับประโยคระดับย่อหน้าว่าสอดคล้องถูกต้องแล้วหรือยังเพราะการใช้ตัวเชื่อมที่ไม่เหมาะสมจะทำให้งานเขียนนั้นอ่านไม่รู้เรื่องและขาดเอกภาพค่ะข้อที่ 5 สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาอีกก็คือ topic sentence supporting sentences และ concluding sentences ดูนะคะ topic sentence ของเราถูกต้องเหมาะสมสอดคล้องตรงตามใจความที่เราตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรกเริ่มหรือเปล่า supporting sentences เหล่านั้นได้สนับสนุนและให้รายละเอียด
หรือให้คำอธิบายยกตัวอย่างที่ชัดเจนพอแล้วหรือยังกับประโยคหลักหรือ topic sentence ของเรา และในประโยคสรุปได้เน้นย้ำข้อมูลเดิมและสรุปประเด็นหลักๆถูกต้องแล้วหรือยังข้อที่ 6 สิ่งที่เราต้องตรวจเช็คเป็นอันดับสุดท้ายและลืมไปไม่ได้เลยการตรวจเช็คตัวสะกดว่าเรา misspell ตรงไหนหรือเปล่าgrammar subject and verb agreement conjunction preposition สิ่งต่างๆที่ครูได้ทวนไปแล้วในบทเรียนนะคะตรงนี้ห้ามลืมโดยเด็ดขาดโครงสร้างของประโยคถูกต้องแล้วหรือยังเครื่องหมายวรรคตอนต่างๆถูกต้องแล้วหรือยังสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและลืมไม่ได้โดยเด็ดขาดค่ะตอนนี้ผู้เรียนทุกคนพร้อมที่จะลงมือเขียนด้วยความมั่นใจมากขึ้นแล้วนะคะเรามาเริ่มเขียนกันเลยค่ะหายใจลึกๆแล้วลงมือเขียนประโยคแรกกันเลยจำไว้ว่ามันยังไม่จำเป็นที่ต้องเป็นประโยคที่ดีที่สุดหรือสมบูรณ์ที่สุดค่ะผู้เรียนได้เริ่มซ้อมเขียนดราฟต์ในบทเรียนที่ผ่านมาแล้วโดยการทำ mind map หรือการทำ outline เพราะฉะนั้นการเตรียมพร้อมก่อนการเขียนสามารถช่วยผู้เขียนในการกำหนดย่อหน้าและความยาวของงานเขียนได้รวมทั้งการตรวจข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ในมือตอนนี้นะคะเราสามารถดึงข้อมูลทั้งหมดออกมาจาก mind map หรือ outline ที่เราได้ทำเอาไว้แล้วเราก็จะมาอธิบายขยายความยกตัวอย่างตามข้อมูลที่เรามีอยู่เราควรอ่านทวนข้อมูลทั้งหมดอีกครั้งและนำข้อมูลที่เรามีนั้นมาเรียงลำดับตามความเหมาะสมของวัตถุประสงค์ที่เราได้กำหนดเอาไว้ตั้งแต่เบื้องต้นและจำไว้นะคะก่อนที่เราจะหยุดพักต้องแน่ใจว่าดราฟต์แรกที่เรากำลังเขียนอยู่นี้ควรมีข้อมูลที่สามารถนำมาใช้ได้ในทุกๆส่วนกล่าวคือส่วนที่เป็นย่อหน้า introduction ต้องมีแล้วนะคะส่วนเกริ่นนำของเราส่วนย่อหน้าที่เป็นเนื้อความส่วนที่เป็น body ก็ต้องมีเป็น bullet point เอาไว้และขยายความไว้เรียบร้อยและอย่างน้อยที่สุดในส่วนสรุปความเราต้องทราบทิศทางของการสรุปว่าเราจะจบประเด็นอย่างไรแล้วเราถึงจะไปหยุดพักแล้วมาตรวจตราและเขียนกันใหม่อีกรอบค่ะโชคดีนะคะครูเชื่อมั่นว่าทุกคนสามารถทำได้ค่ะ Successful writers are not the ones who write the best sentences. They are the ones who keep writing. นักเขียนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่ผู้เขียนที่เขียนประโยคได้ดีที่สุดนะคะแต่เป็นผู้เขียนที่ไม่หยุดเขียนต่างหากครูหวังว่าผู้เรียนทุกท่านจะไม่ท้อใจและขอให้เขียนและเขียนทุกๆวันเราต้องเป็นอีกหนึ่งท่านค่ะที่สามารถประสบความสำเร็จในการเขียน